ป้องกันในมุมชุดฉากในโรงตอนที่เป็นฉากตรงมุมมันก็ลงใช่ส่วนใหญ่เขาถึงต้องโคเทนตรงขอบตรงมุมอาคารทำไมมันถึงเลือกลงตรงมุมอ่ะมันเป็นฉากไม่รู้ไปถึงฟ้าตรงนั้นมันมีเนี่ยมันมีกระแสเหนี่ยวนำหรือเปล่ามันเป็นมุมแหลมหรืออะไรอย่างคือเวลาฝนตกขอบหรือตรงสูงหรือตรงที่เวลาฟ้าผ่ามันฝ่าตามมุมแหลมคือผมของอะไรสักอย่างเรียกว่ามันใช่มันมีความมีโอกาสที่จะเกิดฟ้าผ่าตรงจุดนั้นเยอะกว่าส่วนอื่นนะคะไม่รู้ขนาดนั้นหรอกแต่ตรงนั้นขออนุญาตผมไม่ขายครับเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผ่ากี่ครั้งมันถึงจะทำแบบพวกอุปกรณ์ก็คือทดสอบคือทาง IEC ทดสอบตาม IEC การทดสอบมีอะไรบ้างยังไงยาวไหมรู้ไหมว่าเยอะเลยมีทดสอบพวกกระแสอิมพัลส์ฟ้าผ่าอะไรพวกนี้ค่ะลองอ่านใน IEC ดูมาตรฐานอุปกรณ์มันจะมีเป็นพาร์ทว่าอุปกรณ์มีคอนเนคเตอร์มีอะไรพวกนี้ทดสอบยังไงบ้างนะคะแต่นี้ก็มีรายละเอียดก็เป็นเรื่องการตรวจสอบวิธีการตรวจสอบอะไรพวกนี้มีหมดเลยก็คือว่าของปีมีอะไรบ้างอันนี้ก็คือมาจากหนังสือว่าสทมาตรฐานการป้องกันฟ้าผ่าเล่ม 3มันจะมีเล่ม 1 2 3 4แต่ว่าที่ได้ใช้น่าจะเป็นเล่ม 3จะเป็นเล่มอย่าไม่เชื่อมั่นสทอย่าไม่เชื่อมั่น